สวัสดีครับผมแบ๊ดซินโดมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงรอพี่ก่อนนะครับของวงเชนครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A นะครับแล้วก็ลดสายลงครึ่งเสียงทุกสายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับท่อนโซโล่ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เหมือนอะไรมากนะครับก็ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นที่สาย4ก่อนนะครับสาย4จะเล่นที่ช่อง7ก่อนนะครับอันนี้จะเล่นที่สาย4อย่างเดียวเลยที่ผมเล่นตอนแรกเล่นช่อง7ก่อนแล้วก็ช่อง6แล้วก็สไลด์ไป9นะครับแล้วก็กลับมา6นะครับ6แล้วก็สไลด์ไป7นะครับแล้วก็6เหมือนเดิมแล้วก็ไป2ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาใหม่นะครับแล้วคราวนี้พอถึงโซโล่จริงๆก็จะเล่นประมาณนี้นะครับดูก็คือเล่นช่วงแรกจะเล่นแต่สาย2ครับมันจะมีช่อง10นะครับช่อง10ช่อง9ช่อง12ประมาณนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆก็มือขวานี่คือจะเหมือนจะดีดไปตลอดนะครับคือมันจะเล่นคือเขาจะเล่นเมโลดี้แบบย้ำไปย้ำมาตลอดนะครับให้มันฟังแล้วติดหูง่ายๆนะครับก็จะเป็นนี่นะครับมี10แล้วก็9ก่อนแล้วก็สไลด์ไป12แล้วก็กลับมา9นะครับ9กับ10พอครบในช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีสไลด์จากช่อง10ไปช่อง17นะครับอย่างนี้ครับให้มันเป็นเสียงนี้จะเป็นตรงนี้ก็คือดีดก่อนแล้วก็สไลด์นะครับแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเมโลดี้จะคล้ายๆเดิมแต่ว่าเปลี่ยนโน้ตเป็นสูงขึ้นครับก็เลยตอนนี้จะเริ่มที่สาย1ช่อง17นะครับช่อง17ตอนนี้จะมีช่อง17 16 19นะครับดูใหม่นะครับจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จบที่ช่อง17สาย2นะครับเล่นช้าๆทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับโอเคครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้